สดีค่ะพบกับมาลอนนะคะวันนี้ก็จะมารับคำท้ากันค่ะก็แท็กนี้นะคะจะเป็นแท็กที่คิดเองนะคะขี้เกียจรับคำท้าคนอื่นนะเยี่ยมเป็น Town Sushi Tag นะคะโอ้ไม่เห็นเลยมีอยู่ทั้งหมด10ข้อนะคะแต่ก่อนอื่นคือเลือกสกูชี่มา10ชิ้นนะคะ10ชิ้นในนั้นคือต้องประกอบไปด้วยผลไม้อาหารน้ำดื่มขนมหวานแล้วก็แบบสกูชี่อะไรก็ได้ผลไม้นะคะมาลองขอเลือกเป็น3 อันเลยแล้วกันเนาะที่จะเป็นชีสก็จะเป็นสตรอเบอรี่ของ Hello Kitty แล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่ไอบลูมค่ะส่วนอาหารนะคะมาลอนขอเลือกเป็นอิตาเลียนเบรดค่ะแล้วก็น้ำดื่มนะคะก็มีอันเดียวค่ะขอเลือกเป็นคอฟฟี่คัพนะคะแล้วก็ขนมหวานนะคะขอเลือกมา2 ชิ้นนะคะจะเป็นเดี๋ยวอาหารอันนี้ก็อาหารเนาะขนมหวานจะเป็นชูครีมแล้วก็จะเป็นวอฟเฟิลนะคะก็จะเป็นเค้กของคาเฟ่ดิเอ็นนะคะไม่เอาชูครีมแล้วดีกว่าเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะอันที่10อันสุดท้ายนะคะเป็นตัวนี้ละกันเป็นเสื้อช็อปเปอร์เราเลือกผลไม้เยอะไปตัดอาหารเรามีขนมปังงั้นเอาเป็นอันนี้ละกันนะอันนี้ถุงโอเคค่ะข้อที่1นะคะสกูชี่ที่จะใช้เป็นตัวแทนของเราเอาละเนาะนี่ละกันเพราะมันมีตัวคิตตี้ต่อไปข้อที่2นะคะสกูชี่ที่จะเอาไปแบบปลูกในสวนนะคะของมาลอนก็จะมี2 ชิ้นเพราะว่ามันหายากนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่3สกูชี่ที่จะนำเอาไปฝากเพื่อนบ้านตอนเช้าไปฝากเพื่อนบ้าน
ชาเอาขนมปังเอาขนมปังไปให้เพื่อนๆนะคะเอาไปกินซะแล้วก็จะเป็น4 สกูชี่ที่จะทานในตอนเช้านะคะก็จะเป็นอิตาเลียนเบรดนะคะเป็นขนมปังอุ่นสกูชี่ที่จะทานในเวลาว่างนะคะจะเป็นเค้กมันกินเวลาว่างได้ดีมากนะผิดได้ก็จะเป็น6 สกูชี่ที่เหมาะกับฤดูร้อนนะคะเหมาะกับฤดูร้อนหรอเป็นเสื้อละกันเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ7 สกูชี่ที่เหมาะกับฤดูหนาวนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะเพราะว่าฤดูหนาวมันก็มีสตรอเบอรี่ต่อไปนะคะสกูชี่ที่เหมาะกับฤดูฝนก็จะเป็นสิ่งนี้ค่ะเพราะว่าแบบฤดูฝนมันค่อนข้างที่จะหนาวมันทำให้อุ่นใจข้อที่ 9 นะคะสกูชี่ที่เหมือนสัตว์เลี้ยงเป็นตัวนี้ค่ะเป็นแต่จะเป็นเฟรนชี่ตรงนี้อ่ะแต่มาเราไม่มีนะคะเลยเอาเป็นอิตาเลียนเบรดไปก่อนข้อที่ 10 นะคะสกูชี่อะไรบ้างที่จะนำมาเรียนแบบเลี้ยงเพื่อนบ้านเวลามีงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นวอฟเฟิลแบบพวกของกินอะวอฟเฟิลเค้กขนมปังอุ๊ยขอโทษค่ะกินไข่ตุ๋นกันบ่คือเอาไปหมดเลยนะคะอะไรที่เป็นของกินเลี้ยงเลยค่ะก็สำหรับแท็กนี้นะคะมาลอนก็ขอท้าเป็นก้อยเพชรปณีนางอภิญญามูลเมืองมาม่า_เลิฟยูเลิฟมาม่ายูเลิฟสกูชี่ I love you TPF Channel F จุดฟ้าใส Channel แล้วก็วุ้นเส้น K&O บิกกี้สกูชี่ช็อปแล้วก็ทุกคนในกลุ่มเลิฟโมจิก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้ กดแชร์นะคะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ